ผมเจอคอร์สสอนทำเพลงที่มาจากอนาคตแล้วครับใช่ครับต้องเรียนคอร์สทำเพลงที่ยาว4 ชั่วโมงไปที่สอนโดยพี่อะตอมเป็นคอร์สสอนมิกเพลงที่มีชื่อว่า Back to the Future สำหรับใครที่อยากรู้ว่าทำไมมันถึงชื่อว่า Back to the Future ชื่ออะไรเท่ได้ขนาดนี้ผมจะอธิบายให้ฟังภายใน5 พี่อะตอมเขาสอนวิธีการมิกซ์ที่เขาเรียกกันว่ามิกซ์แบบท็อปดาวซึ่งนั่นก็คือเหตุผลที่ผมกำลังถ่ายคลิปบูมแบบท็อปดาวอยู่ตอนนี้ ไม่เกี่ยวการมิกซ์แบบท็อปดาวคืออะไรนะครับเวลาเราทำเพลงปกติเราอัดเครื่องดนตรีอัดเสียงนู่นนี่กีตาร์เบสร้องอะไรเต็มหมดเลยใช่ไหมเวลาเรามิกซ์ปกติเราก็จะมิกซ์เสียงนั้นๆแยกๆกันไปข้อดีของการมิกซ์แบบท็อปดาวนะครับคือเราเริ่มมิกซ์จากบนลงล่างเราเริ่มตั้งแต่มิกทุกอย่างให้เข้ากันแล้วค่อยมามิกกีตาร์ทั้งหมดมิกเสียงร้องทั้งหมดมิกทุกอย่างแล้วค่อยมาจบตรงกีตาร์ทีละตัวเสียงร้องทีละตัวเหมือนเรามิกจากภาพใหญ่ลงมาภาพเล็กเขาเลยเรียกว่าท็อปดาวนะครับพี่ตอมเขาเลยตั้งชื่อคลาสค่อนข้างจะเท่ว่า Back to the Future โดยในคลิปนี้ผมจะมาพูดข้อดีข้อเสียของคอร์สนี้ให้ทุกคนฟังแล้วก็บอกว่าคอร์สนี้เหมาะสำหรับใครครับใช่ครับผมกลายเป็นนักรีวิวคอร์สทำเพลงไปแล้วตั้งแต่ชาลีพุทธรอบที่แล้วผมแค่รู้สึกว่าการทำเพลงมันจะดีมากๆถ้าเราสามารถหาคอร์สที่เข้าใจง่ายๆเรียนได้เพราะคนสอนใน YouTube หลายคนก็อาจจะยังอธิบายไม่ดีถ้าเราไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเราต้องหาคอร์สภาษาไทยมันก็ยิ่งน้อยลงไปอีกเพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าคอร์ส Back to the Future สามารถสอนให้คุณกลายเป็นนักมิกซ์มือโปรได้ไหมโอเคปะข้อดีข้อแรกของคอร์สนี้นะครับผมรู้สึกว่าคนที่มิกเพลงไม่เป็นด้วยซ้ำการดูคอร์สเนี้ยเราจะเข้าใจว่าการมิกเพลงคืออะไรเขาเอาการมิกเพลงมาเทียบกับข้าวผัดซึ่งพูดถึงข้าวผัดแล้วขอกินแป๊บนึงนะการมิกเพลงมันก็เหมือนการทำข้าวผัดพวกเสียงร้องพวกเครื่องดนตรีทุกอย่างที่เราอัดหรือว่าที่เราใส่เข้ามาในเพลงมันก็คือเหมือนวัตถุดิบทั้งหลายและการมิกซ์มันก็คือการปรุงการผัดรวมกันให้อร่อยจุดสำคัญมากๆเลยในการมิกเพลงที่ทุกคนควรจะรู้คือวัตถุดิบทุกอย่างมันต้องดีอยู่แล้วนะครับเราไม่สามารถเอาข้าวผัดมาปรุงมาผัดให้อร่อยได้ถ้าข้าวมันเปื้อนขี้อยู่นะครับถ้าเราอัดเสียงที่มันมีเสียงรบกวนก้องห้องน้ำอะไรแต่หมดเราก็ไม่สามารถมาแก้ตอนที่มิกซ์ได้ข้อดีข้อสอนที่ผมชอบเกี่ยวกับคอร์สนี้คือพี่อะตอมเขาสอนถึงการ routing หรือการเชื่อมแทร็กทั้งหลายได้เข้าใจง่ายมากๆผมรู้สึกว่าสำหรับคนที่ทำเพลงเริ่มต้นการแบบบัสหรือส่งเอฟเฟกต์ไปที่นู่นการเชื่อมต่อแทร็กทุกอย่างรวมกันเลยมันเป็นสิ่งที่เข้าใจยากการเรียนคอร์สนี้ทำให้ทุกคนรู้ว่า EQ มันใช้ยังไงจริงๆ compressor มันใช้ยังไงจริงๆถึงตัวผมเองจะเคยอธิบายไปแล้วว่า compressor คืออะไรในคลิปสอน master พอได้ดูคอร์สอันเนี้ยมันคือเขาได้ใช้ EQ ใช้ compressor เป็น 10-20 รอบแบบใช้แทบจะทุกแทร็กใช้ตลอดเวลามันทำให้เราได้สามารถเห็นตัวอย่างเยอะมากๆเลยว่าบน EQ ยังไงพี่เขาเลื่อนหาย่านเสียงที่มันดีไม่ดีได้ยังไงเฮ้ยเพิ่งนึกได้ว่าลืมอัดอินโทรสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ I'm having a bad day ขอโทษเธอได้ไหมนอกจากนั้นสิ่งที่ผมชอบคือการที่เขาสอนให้ดูว่าการมิกเพลงแบบมโนมันคือยังไงสำหรับคนที่ไม่รู้ว่ามโนกับสเตอริโอคืออะไรด้วยซ้ำนะครับสเตอริโอมันคือการที่เราได้ยินเสียงแยกซ้ายขวาและมโนคือการที่รวมทุกอย่างมาอยู่แค่ตรงกลางสเตอริโอคือแบบนี้โยถ้าใส่หูฟังอยู่เมื่อกี้จะได้ยินเสียงซ้ายขวาบินไปบินมาใช่ไหมแต่ถ้าเป็นมโนโยแล้วก็จุดสำคัญมากๆที่ผมก็เคยพูดถึงในคลิปสอนมาสเตอร์นะครับก็คือการใช้เพลง reference มาคอยฟังในการมิกซ์ซึ่งในคอร์สเนี้ยพี่เขาใช้ reference เปิดสลับตลอดเวลาเพราะหลายคนก็ชอบถามผมว่าแบบเวลาเรามิกเพลงเนี้ยจะรู้ได้ไงว่าเรามิกดีหรือยังวิธีเดียวที่เราจะรู้ก็คือก็ต้องเทียบกับเพลงที่เราคิดว่ามันเป็นแนวเดียวหรือเป็นซาวด์ที่เราต้องการนะครับข้อดีสุดท้ายที่อยากพูดให้ฟังนะครับก็คือการที่เรียนคอร์สเนี้ยพี่เขาค่อนข้างจะสนใจว่าแต่ละคนใช้คนละโปรแกรมเราสามารถถามได้ว่าถ้าโปรแกรมผมปุ่มอันนี้มันอยู่ตรงไหนเราควรใช้ปลั๊กอินอะไรเขาคอยตอบคำถามคอยให้ความรู้เพิ่มเสมอถึงแม้ว่าเราจะเรียนคอร์สที่ยาว4 ชั่วโมงเนี่ยจบแล้วก่อนที่เราจะมาพูดถึงข้อเสียของคอร์สนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนรู้อย่างชัดเจนก่อนนะครับว่าคลิปนี้1คือไม่ได้สปอนเซอร์แต่ว่าพี่อะตอมเขาให้ผมเรียนคอร์สนี้ฟรีเพื่อเป็นการทดลองผมก็บอกเขาตั้งแต่แรกว่าข้อดีข้อเสียผมจะพูดตรงๆอย่างที่2คือสำหรับทุกคนที่อยากเรียนคอร์สนี้นะครับสามารถซื้อคอร์สนี้ได้ในราคา 3,990 บาทแต่ว่าถ้าคุณใช้โค้ด islit19 พี่อะตอมเขาจะลดค่าคอร์สนี้ให้เหลือแค่ 1,900 เท่านั้นนะครับจาก 3,900 นะครับแค่ทักอินบ็อกซ์ไปที่เพจ Facebook Atomic Mixing นะครับแล้วก็บอกโค้ดเข้าไปว่า islit19ถ้าไม่เชื่อลองทักอิสลิทไปหาก็ได้ ข้อเสียข้อแรกเลยนะครับก็คือผมรู้สึกว่าคอร์สเนี้ยอาจจะมีศัพท์หลายศัพท์ที่ทุกคนอาจจะต้องรู้ก่อนเกี่ยวกับการทำเพลงถึงจะมาเข้าใจคำอธิบายบางคำได้สำหรับคนที่แค่อยากเริ่มมาเรียนมิกซ์เลยนะครับก็อาจจะยังงงกับคำบางคำอยู่ก็อาจจะต้องเซิร์ชตามนิดนึงว่าคำนี้แปลว่าอะไรทำไมถึงใช้คำว่าบัสและข้อเสียต่อไปก็คือผมรู้สึกว่าพี่อะตอมน่าจะให้เหตุผลในการทำบางอย่างมากกว่านี้หน่อยนะครับในบางอย่างพอไม่มีเหตุผลคนที่จะเอาไปทำตามหรือจะไปใช้ในเพลงตัวเองก็ไม่มั่นใจว่าแล้วกูจะใส่อันนี้ทำไมอย่างเช่นแบบเทป saturation อะไรเงี้ยทำไมต้องเทป
saturation หรือทำไม EQ compressor อันไหนมาก่อนกันเพราะอะไรข้อเสียสุดท้ายที่ผมว่าสำคัญมากๆยิ่งสำหรับคนที่ทำเพลงสมัยนี้นะครับก็คือคอร์สเนี้ยเป็นคอร์สสำหรับการสอนมิกล้วนๆเลยคุณดูคลิปเนี้ยคุณจะรู้วิธีการ mixing อย่างเดียวไม่รู้วิธีการ produce อะไรพวกนั้นซึ่งอยู่แล้วโอเคนี่มันเป็นคอร์สสอนมิกมันก็อยู่ในชื่อนะครับมันเป็น back to the future mixing มันไม่ได้จะมาสอนคุณ produce แต่ว่าผมหมายถึงว่ามันเป็นการ mix แบบเวเก่าเลยคือเวมีคนทำเพลงมาแล้วทุกอย่างแยกมาแล้วส่งมาให้คุณแล้วคุณก็ mix หลายๆคนสมัยเนี้ยที่เพิ่งเริ่มทำเพลงหรืออยากทำเองทุกอย่างเลยก็อาจจะยังงงๆแล้วก็อาจจะยังติดปัญหาตรงที่เสียงที่เราทำมามันไม่ดีเท่าแล้วพอเรามาแค่ดูวิธีการ mix อย่างเดียวเราไม่สามารถทำให้ผลงานมันออกมาได้ดีเท่าได้คือถ้าผมจะแนะนำพี่อะตอมสำหรับคอร์ส mixing ในอนาคตถ้าอยากจะให้ครอบคลุมคนที่อยากทำทุกอย่างเองได้ด้วยอะไรเงี้ยอาจจะมีการแนะนำว่าทำยังไงให้เสียงมันดีขนาดนี้มาตั้งแต่ต้นหรือว่าควรจะคำนึงถึงอะไรตั้งแต่ตอนอัดหรือตอน produce เพื่อจะให้ตอน mixing มันง่ายขึ้นคลิปโปรดของคอร์สนี้เลยสำหรับผมก็คือคลิปที่พี่เขาสอนเกี่ยวกับการใส่เอฟเฟกต์ใส่คอรัสใส่ดีเลย์แบ่งใส่ยังไงผมรู้สึกคลิปนั้นได้ประโยชน์เยอะมากๆทำให้เห็นได้ชัดเลยว่าเอฟเฟกต์พวกนั้นสามารถเปลี่ยนเสียงเราได้ขนาดไหนแล้วมันก็ยิ่งเห็นด้วยว่าคนที่มิกเพลงมันไม่ได้แค่ทำให้สิ่งที่อัดมาแล้วดีขึ้นมันทำให้สิ่งที่อัดมาแล้วเจ๋งขึ้นไปอีกได้ด้วยไม่ได้แค่ดีเฉยมาถึงตอนท้ายผมก็ต้องบอกแล้วว่าคอร์สนี้เหมาะสำหรับใครคอร์สนี้ผมรู้สึกว่าเหมาะสำหรับคนที่อยากฝึกมิกเพลงจริงๆแล้วก็เรียนรู้วิธีมิกเพลงแบบออริจินอลจริงๆว่าคนมิกเพลงแบบโปรเขามิกซ์กันยังไงแล้วถ้าถามว่าคุณต้องมีฝีมืออะไรขนาดไหนในการทำเพลงเพื่อจะเรียนคอร์สนี้ผมรู้สึกว่ามีแค่เบสิกก็สามารถเรียนคอร์สนี้ได้แล้วครับแล้วคนที่โปรอยู่แล้วก็ยังสามารถได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากการดูคลิปนี้ด้วยสุดท้ายนี้เลยผมรู้สึกว่าถ้าใครที่แค่อยากจะเป็นโปรดิวเซอร์เฉยๆแล้วไม่ได้อยากมิกคอร์สนี้ก็มีประโยชน์มากๆเหมือนกันเพราะว่าการที่เราจะสามารถโปรดิวเสียงขึ้นมาให้ดีได้เราก็ควรจะรู้เบสิกของการมิกซ์ด้วยถ้าเราไม่สามารถคราฟเสียงหรือว่าดัดแปลงเสียงให้มันออกมาดีที่สุดเหมือนที่เราต้องการได้คนที่เราจะส่งไปให้มิกมันก็ลำบากสำหรับเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเอาตรงๆอาจจะดูเวอร์ไปหน่อยแต่คอร์สนี้ผมว่ามันเหมาะกับทุกคนไปหมดเลยถ้าใครสนใจจะทำเพลงแล้วก็อยากจะเก่งขึ้นในด้านการทำเพลงเพราะว่าถ้าในโลกแห่งการทำเพลงไม่มีการมิกซ์ทุกเพลงมันก็คงฟังดูแย่ไปหมดขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้มาถึงจุดนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่อะตอมที่ให้ผมได้โอกาสลองเรียนคอร์สอันนี้อาจจะดูเวอร์ว่าทำไมถึงต้องช่วยขายขนาดนี้ผมเป็นคนที่รักในการสอนและให้ความรู้ด้านดนตรีอยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งตัวผมเองหลังๆลงคลิปสอนน้อยลงก็อยากจะให้ทุกคนรู้จักคอร์สแต่ละต่างๆว่าไหนดีไหนน่าเรียนบ้างการทำเพลงมันเป็นเรื่องไม่ยากนะครับทุกคนสามารถเรียนได้เหมือนกันคอร์สดีๆครูดีๆมีเยอะเราแค่ต้องหาให้ถูกที่เจอกันในทีคลิปหน้าครับบ๊ายบาย